ท่ามกลางผืนหิมะอันหนาวเหน็บของแอนตาร์กติกามีดินแดนปริศนาที่ดึงดูดนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจมานานหลายศตวรรษได้กลายมาเป็นตำแหน่งที่ตั้งของเมืองที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ใดๆบนโลกในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจความลับของดินแดนสีขาวโพลนและตามล่าความจริงเบื้องหลังทฤษฎีโลกกลวงที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับความนิยมอย่างมากแต่ในวันนี้ถูกหักล้างอย่างสิ้นเชิงด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กันครับงานวิจัยพบว่ากิงโกบิโลบาหรือใบแปะก๊วยช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารเต็มที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองซึ่งเป็นสมุนไพรที่ใช้ดูแลสมองในญี่ปุ่นและจีนมาอย่างยาวนาน Clarity Japan Ginkgo biloba สารสกัดคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการดูแลสมองให้แข็งแรงทุกวันเริ่มดูแลสมองของคุณวันนี้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdulthaichannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเมื่อเกือบ1 ศตวรรษก่อนนักสำรวจชาวอเมริกันริชาร์ด อีเบิร์ตและนักบินฟรอยด์ เบนเน็ตได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษยชาติด้วยการนำเครื่องบินบุกเบิกสู่ดินแดนที่ไม่มีใครเคยเหยียบย่ำอย่างขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนาและความท้าทายอันหนาวเย็นในปี 1926 เบิร์ตและเบนเน็ตออกเดินทางด้วยเครื่องบินโดยมีเป้าหมายคือการเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่บินเหนือขั้วโลกเหนือการเดินทางครั้งนี้ใช้เวลา 15 ชั่วโมง 30 นาทีโดยไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงนอกจากการรั่วไหลของน้ำมันจากเครื่องยนต์ด้านขวาเมื่อเดินทางกลับมาถึงเบิร์ตประกาศว่าเขาและเบนเน็ตได้บินไปถึงขั้วโลกเหนือได้สำเร็จทำให้ทั้งคู่ได้รับเหรียญเกียรติยศแห่งสภาคองเกรสและกลายเป็นวีรบุรุษแห่งชาติอย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้มาพร้อมกับข้อถกเถียงเมื่อสมุดบันทึกของเบิร์ตถูกค้นพบในปี 1996 โดยศูนย์วิจัยขั้วโลกเบิร์ตได้มีการเปิดเผยสมุดบันทึกบางส่วนที่ถูกแก้ไขซึ่งบ่งชี้ว่าเครื่องบินอาจอยู่ห่างจากขั้วโลกประมาณ 240 กิโลเมตรเนื่องจากปัญหาน้ำมันรั่วแต่ถึงแม้จะมีข้อสงสัยสมาคม National Geographic ในขณะนั้นยืนยันความสำเร็จของเขาและการบินครั้งนี้ยังคงเป็นหมุดหมายสำคัญของการสำรวจแถบอาร์กติกด้วยเครื่องบินหลังการเดินทางสู่ขั้วโลกเหนือเบิร์ตมุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าคือขั้วโลกใต้ในปี 1928 เขานำคณะสำรวจแอนตาร์กติกครั้งแรกซึ่งเป็นการสำรวจที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์ขณะนั้นด้วยเรือ2 ลำเครื่องบิน3 ลำสุนัขลากเลื่อน84 ตัวและทีมงาน42 คนเบิร์ตได้สร้างฐานที่มั่นชื่อ Little อเมริกาบนชั้นน้ำแข็งรอสซึ่งเป็นฐานสำรวจแอนตาร์กติกที่สูญหายไปในทะเลน้ำแข็งนานหลาย10 ปีการบินเหนือขั้วโลกใต้ของเบิร์ตได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นครั้งแรกที่มนุษย์ไปถึงขั้วโลกใต้โดยเครื่องบินการสำรวจครั้งนี้ยังนำไปสู่การค้นพบเทือกเขาร็อกเฟลเลอร์และดินแดนอันกว้างใหญ่ที่เขาเรียกว่ามารีเบิร์ตแลนด์ซึ่งดินแดนนี้มีขนาดเทียบเท่ากับรัฐ阿拉สกาและเป็นการค้นพบทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของศตวรรษที่ 20ด้วยความเชี่ยวชาญในการสำรวจดินแดนขั้วโลกทำให้เบิร์ตได้เป็นผู้นำในปฏิบัติการไฮจัมป์ในปี 1946 ถึง 1947 ซึ่งเป็นการสำรวจแอนตาร์กติกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โดยกองเรือ 13 ลำ เครื่องบิน 23 ลำ และกำลังพลกว่า 4,700 คนภารกิจนี้สำรวจพื้นที่กว่า 500,000 ตารางไมล์ค้นพบเทือกเขาใหม่ 10 แห่งและถ่ายภาพทางอากาศที่ครอบคลุมชายฝั่งตะวันออกของแอนตาร์กติกาหลังจากการสำรวจขั้วโลกสิ้นสุดลงปฏิบัติการไฮจัมป์ยังคงถูกกล่าวถึงในทฤษฎีสมคบคิดมากมายหนึ่งในเรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมคือการอ้างว่าปฏิบัติการไฮจัมป์ถูกส่งไปเพื่อทำลายฐานทัพของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และกลุ่ม SS ที่ซ่อนตัวในแอนตาร์กติกาเรื่องเล่านี้ถูกมองว่าเป็นจินตนาการในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ซึ่งได้รับแรงกระตุ้นจากความกลัวในยุคสงครามเย็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีลับและรายงานทางการจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติสหรัฐระบุว่าปฏิบัติการไฮจัมป์มีเป้าหมายเพื่อสำรวจทางภูมิศาสตร์ถ่ายภาพทางอากาศและทดสอบอุปกรณ์ในสภาพอากาศหนาวเย็นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในยุคสงครามเย็นไม่ใช่การต่อสู้กับฐานทัพลับการยุติภารกิจเร็วกว่ากำหนดที่ถูกมองว่าเกิดจากทีมสำรวจถูกโจมตีแท้จริงแล้วเกิดจากสภาพอากาศเลวร้ายและปัญหาด้านการขนส่งเท่านั้นนอกจากนี้หลังจากการสำรวจขั้วโลกสิ้นสุดลงมีการกล่าวอ้างถึงทฤษฎีที่ว่าเบิร์ตค้นพบดินแดนลึกลับภายในโลกตามบันทึกที่อ้างว่าเป็นสมุดบันทึกส่วนตัวของเบิร์ตได้บันทึกระบุว่าในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 1947
เบิร์ตได้บินเข้าไปทางเหนือของขั้วโลกใต้และค้นพบดินแดนใหม่ที่ไม่รู้จักซึ่งไม่อยู่ในแผนที่โลกใดๆดินแดนนี้เต็มไปด้วยพืชพันธุ์เขียวขจีเทือกเขาขนาดใหญ่ที่ไม่มีหิมะปกคลุมรวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่สูญพันธุ์เช่นแมมมอธบันทึกเล่าต่อว่าเบิร์ตได้รับการต้อนรับจากสิ่งมีชีวิตขั้นสูงที่เตือนเขาเกี่ยวกับอันตรายของอาวุธนิวเคลียร์และมอบข้อความให้ส่งต่อผู้นำโลกอย่างไรก็ตามเมื่อเขากลับสู่โลกภายนอกและหลังจากมีข่าวสั้นๆรั่วไหลออกไปถึงสื่อสิ่งพิมพ์ก็ไม่มีการยืนยันหรือพูดถึงการค้นพบครั้งใหญ่นี้อีกเลยเบิร์ตถูกสั่งให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับโดยรัฐบาลสหรัฐเรื่องราวนี้ถูกตีพิมพ์ในหนังสือเช่น The Missing Diary of Admiral Richard E. Byrd โดยกลุ่มที่อ้างว่าได้รับบันทึกจากลูกชายของเบิร์ตนักวิชาการและนักประวัติศาสตร์ปฏิเสธว่าสมุดบันทึกที่หายไปมีอยู่จริงเอกสารที่เผยแพร่ถูกมองว่าเป็นของปลอมหรือเรื่องแต่งที่สร้างขึ้นเพื่อสนับสนุนทฤษฎีโลกกลวงซึ่งได้รับความนิยมในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ไม่มีบันทึกทางการใดในเอกสารของเบิร์ตที่ระบุถึงการค้นพบดินแดนลึกลับหรือสิ่งมีชีวิตนอกโลกแต่อย่างใดแนวคิดเรื่องโลกกลวงไม่ใช่เรื่องใหม่มันมีรากฐานย้อนกลับไปในความเชื่อโบราณและตำนานของหลายวัฒนธรรมตั้งแต่เรื่องเล่าของชาวกรีกเกี่ยวกับนรกไปจนถึงความเชื่อของชาวทิเบตเกี่ยวกับดินแดนลับใต้พื้นโลกในแง่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ทฤษฎีโลกกลวงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างในศตวรรษที่17จากนักดาราศาสตร์ชื่อดังเอ็ดมันด์ฮัลเล่ในปี 1692 ฮัลเล่นำเสนอสมมติฐานว่าโลกอาจประกอบไปด้วยเปลือกนอกและชั้นในที่กลวงโดยมีช่องว่างภายในที่อาจจะมีดวงอาทิตย์เล็กๆหรือแหล่งพลังงานที่ทำให้เกิดแสงออโรราเขาคาดการณ์ว่าโลกมีโครงสร้างเป็นชั้นๆคล้ายเปลือกหอมหัวใหญ่โดยแต่ละชั้นนั้นหมุนด้วยความเร็วที่แตกต่างกันสมมติฐานของฮัลเล่ตั้งอยู่บนการสังเกตความผิดปกติของสนามแม่เหล็กโลกแนวคิดของฮัลเล่ถูกสานต่อในศตวรรษที่18โดยนักคณิตศาสตร์ชื่อดังลีออนฮาร์ดออยเลอร์ผู้เสนอว่าโลกอาจจะมีช่องว่างขนาดใหญ่ภายในที่มีดวงอาทิตย์ใจกลางเพื่อให้แสงสว่างอย่างไรก็ตามทั้งฮัลเล่และออยเลอร์เสนอแนวคิดเหล่านี้ในฐานะสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องเล่าลึกลับและไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้ในสมัยนั้นในศตวรรษที่19แนวคิดโลกกลวงได้รับการจุดประกายใหม่โดยจอห์นคลิฟซิมเมตจูเนียร์โดยเขาเสนอในปี 1818 ว่าโลกคือเปลือกกลวงที่มีความหนาประมาณ 800 ไมล์และที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้มีช่องเปิดขนาดใหญ่ซึ่งเป็นทางเข้าสู่โลกชั้นใน 4 ชั้นซิมเมสอธิบายลักษณะของช่องเปิดเหล่านี้ว่าคล้ายรูของโดนัทซิมเมสทุ่มเทให้กับแนวคิดของเขาอย่างจริงจังเขาพิมพ์แผ่นพับ 500 ฉบับเพื่ออธิบายทฤษฎีโลกกลวงและส่งไปยังนักการเมืองนักวิทยาศาสตร์และปัญญาชนทั่วอเมริกาและยุโรปเขายังออกทัวร์บรรยายทั่วสหรัฐอเมริกาเพื่อเผยแพร่แนวคิดนี้และเรียกร้องให้สภาคองเกรสสนับสนุนคณะสำรวจไปยังขั้วโลกเหนือเพื่อค้นหาทางเข้าโลกด้านในแต่แล้วซิมเมสก็เสียชีวิตในปี 1829 ก่อนที่การสำรวจจะเริ่มต้นขึ้นทำให้ทฤษฎีโลกกลวงและชื่อของเขาค่อยๆเลือนหายไปอย่างไรก็ตามแนวคิดของเขาได้จุดประกายให้เข้มข้นขึ้นในเวลาต่อมาในศตวรรษที่ 20 แนวคิดโลกกลวงถูกพัฒนาในรูปแบบที่แปลกประหลาดยิ่งขึ้นโดยไซรัส รีดทีสนักวิทยาศาสตร์ผู้นำลัทธิชาวอเมริกันในปี 1869 เขาอ้างว่าโลกกลวงและมนุษย์อาศัยอยู่ที่ด้านในของเปลือกโลกโดยมีดวงอาทิตย์เล็กๆอยู่ที่ใจกลางซึ่งหมุนเพื่อสร้างกลางวันและกลางคืนทีสเปลี่ยนชื่อเป็นโคเดสและก่อตั้งลัทธิโคเดชานิตี้ในฟลอริดาโดยเชื่อว่าอากาธาซึ่งเป็นอาณาจักรลับใต้พื้นพิภพเป็นส่วนหนึ่งของโลกภายในนี้ทีสและกลุ่มโคเดแซนเคยพยายามพิสูจน์ว่าโลกเว้าเข้าด้านในไม่ใช่ทรงกลมแบบนูนออกด้านนอกพวกเขาได้ออกแบบเครื่องมือที่เรียกว่าเล็กทีไลเนเตอร์เพื่อวัดความโค้งของพื้นผิวโลกและพวกเขาก็ประกาศว่าผลการทดลองแสดงว่าโลกเว้าเข้าด้านในซึ่งขัดแย้งกับหลักฐานทางดาราศาสตร์ที่ยอมรับกันทั่วไปอย่างไรก็ตามการศึกษานี้ถูกมองว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมเพราะเร็กทีไนเลเตอร์มีข้อบกพร่องในการออกแบบหลังจากการตายของทีสในปี 1908 ลัทธิของเขาค่อยๆสูญหายไปพร้อมกับแนวคิดโลกกลวงอันน่าพิศวงจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ทฤษฎีโลกกลวงถูกหักล้างอย่างสิ้นเชิงการศึกษาโครงสร้างภายในของโลกโดยใช้คลื่นไหวสะเทือนเผยให้เห็นว่าโลกประกอบไปด้วยชั้นต่างๆได้แก่เปลือกโลกแมนเทิลแกนชั้นนอกและแกนชั้นในซึ่งทั้งหมดเป็นของแข็งหรือของเหลวที่มีความหนาแน่นสูงไม่มีช่องว่างขนาดใหญ่หรือดวงอาทิตย์ภายในตามที่ทฤษฎีโลกกลวงอ้างเท
ทคโนโลยีคลื่นไหวสะเทือนทำงานโดยการวัดการเคลื่อนที่ของคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหวผ่านชั้นต่างๆของโลกความเร็วและทิศทางของคลื่นเหล่านี้ยืนยันว่าโลกมีโครงสร้างเป็นชั้นของแข็งและของเหลวไม่มีช่องว่างขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับดินแดนลึกลับใดๆได้นอกจากนี้การถ่ายภาพดาวเทียมและการสำรวจขั้วโลกโดยภารกิจต่างๆยืนยันว่าไม่มีช่องทางเข้าสู่โลกภายในที่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้นอกจากนี้นักประวัติศาสตร์เช่นลิซานโรธผู้เขียน The Life of Richard E. Byrd ชี้ว่าสมุดบันทึกที่หายไปเป็นเพียงเรื่องแต่งที่ไม่มีหลักฐานสนับสนุนรวมถึงนักวิชาการจาก Journal of Historical Geography ระบุว่าเรื่องเล่าเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีสมคบคิดที่ได้รับความนิยมในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งถูกกระตุ้นโดยความกลัวต่อเทคโนโลยีลับและความไม่แน่นอนของยุคสงครามเย็นบังเกอร์โอเอซิสมีพื้นที่ประมาณ 450-950 ตารางกิโลเมตรตั้งอยู่ในบริเวณแอนตาร์กติกาตะวันออกพื้นที่นี้ปราศจากน้ำแข็งตลอดทั้งปีซึ่งแตกต่างจากพื้นน้ำแข็งหนาขาวโพลนรอบๆอีกทั้งยังมีทะเลสาบอย่างทะเลสาบฟิกูโนเยซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในทวีปทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นเกาะแห่งชีวิตท่ามกลางทวีปที่หนาวที่สุดแห้งแล้งที่สุดและมีลมแรงที่สุดในบรรดาทวีปต่างๆสภาพอากาศในฤดูหนาวของบังเกอร์โอเอซิสถือว่านุ่มนวลเมื่อเทียบกับมาตรฐานของแอนตาร์กติกาในช่วงฤดูร้อนอุณหภูมิอาจสูงถึง 10 องศาเซลเซียสในวันแดดจัดส่วนสาเหตุที่ทำให้บังเกอร์โอเอซิสนั้นปราศจากน้ำแข็งยังคงเป็นปริศนาบางสมมติฐานที่ว่ากิจกรรมความร้อนใต้พิภพอาจมีส่วนทำให้เกิดการละลายของน้ำแข็งในพื้นที่จำกัดอีกสมมติฐานหนึ่งเสนอว่าการไหลเวียนของน้ำใต้ฐานน้ำแข็งอาจนำความร้อนจากส่วนลึกของโลกมาสู่ผิวดินสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นขึ้นความแปลกประหลาดของบังเกอร์โอเอซิสทำให้มันกลายเป็นจุดสนใจของทฤษฎีสมคบคิดโลกกลวงผู้สนับสนุนแนวคิดนี้อ้างว่าบังเกอร์โอเอซิสอาจดำรงอยู่ได้โดยกระแสลมอุ่นจากภายในโลกที่ไหลผ่านช่องเปิดที่ขั้วโลกใต้แต่ทว่าวงการวิทยาศาสตร์ไม่ได้ให้ความสนใจกับทฤษฎีดังกล่าวและยืนยันว่าบังเกอร์โอเอซิสเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยังคงต้องวิจัยรายละเอียดเชิงลึกต่อไป